ถ้าเพื่อนๆมีคลิปในแนวนอนแล้วอยากจะเอามาเรียงต่อกันแล้วก็ทำให้มันเป็นมิติมากขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆทำง่ายๆกับ CapCut มือถือครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเอาคลิปไปคอลลาจรวมกันในแนวตั้งรวมถึงทำให้คลิปของเรามันน่าสนใจโดยการทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องมีคลิปที่เป็นแนวนอนลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันหรือว่าเป็นรูปแบบเดียวกันอาจจะเป็นการไปท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้มีมุมมองที่ไปในทิศทางเดียวกันครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ได้เลยครับจากนั้นก็เลือกคลิปตามลำดับนะครับคลิปแรกจะอยู่ด้านล่างคลิปที่2อยู่ตรงกลางและคลิปที่3อยู่ด้านบนจากนั้นไปที่คำสั่งคอลลาจจะได้คลิปที่เรียงกันลักษณะแบบนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนอัตราส่วนให้ไปที่คำว่าอัตราส่วนผมอยากจะเอาไปใส่ TikTok ผมก็เลือกเป็น9:16จะได้3คลิปรวมกันลักษณะแบบนี้ครับจากนั้นให้เพื่อนๆกดคำว่าดำเนินการต่อจะได้คลิปรวมกันลักษณะแบบนี้แต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนคลิปตรงกลางให้เป็นคลิปว่างแล้วเดี๋ยวเราจะมาแทนที่ทำให้คลิปมันมีมิติมากยิ่งขึ้นให้เพื่อนๆกดที่คำสั่งภาพซ้อนหรือตรงนี้ก็ได้นะครับในตัวอย่างกดเป็นภาพซ้อนผมเลือกคลิปตรงกลางจากนั้นด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำว่าแทนที่กดคำว่าแทนที่ได้เลยครับจากนั้นให้ไปเลือกคำว่า Library ที่อยู่ขวามือบนนะครับผมจะเลือกคำว่าพื้นหลังนะครับในส่วนนี้เพื่อนๆเลือกเป็นแบบว่างก็ได้นะครับถ้าไปเลือกคลิปที่มีระยะเวลาที่ไม่เท่ากันมันอาจจะใช้งานไม่ได้ดังนั้นให้เลือกเป็นภาพนิ่งแล้วกันเนาะได้ลักษณะแบบนี้จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการซ้อนคลิปที่เราเอามาแทนที่เมื่อกี้นะครับให้ไปที่คำสั่งย้อนกลับเลือกคำว่าเพิ่ม overlay แล้วไปเลือกคลิปที่เราแทนที่เมื่อกี้นะครับก็กดไปเลยเป็นคลิปตรงกลางนะครับจากนั้นก็กดเพิ่มได้เลยคลิปตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้2นิ้วนะครับทำการขยายให้ล้นขอบด้านบนไปหน่อยนะครับเลื่อนขึ้นไปหน่อยแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการคัดลอกคลิปที่เราซ้อนเข้ามาโดยเลื่อนไปทางขวาด้านล่างนี้นะครับจะมีคำสั่งนี้เลยคัดลอกกดคำว่าคัดลอกปึ๊บแล้วก็แตะค้างเอาไว้ครับดึงลงมาข้างล่างสุดค้างแล้วดึงลงมานะครับจากนั้นก็กดค้างแล้วก็ดันให้มันไปเริ่มต้นพร้อมๆกันกับคลิปที่เราซ้อนมานะครับกดปุ๊บค้างแล้วก็ดันไปให้สุดแบบนี้นะครับจากนั้นเราจะกระทำการกับคลิปที่เราซ้อนมาก็คือตัดพื้นหลังออกนั่นเองก็ให้แตะที่คลิปที่อยู่หน้าสุดจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลื่อนหาคำสั่งนี้ครับลบ BG ออกแล้วก็เลือกลบอัตโนมัติได้เลยครับสำหรับกรณีที่คลิปของเรามันลบง่ายเนาะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับก็ตอนนี้ยังไม่เห็นความแตกต่างนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆกดกลับ1ครั้งแล้วไปที่คลิปก่อนหน้านั้นแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนด้านล่างหาคำว่า Mark ที่เป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมตรงนี้นะครับแล้วเลือกคำว่าแนวนอนก็ให้กดกลับกันตรงนี้แล้วก็ดึงแถบสีเหลืองขึ้นไปปึ๊บใช่ไหมครับส่วนนี้หัวเราก็จะล้นขึ้นไปด้านบนมันก็จะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเสร็จแล้วให้ทำการกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับลองเล่นดูนิดหนึ่งนะครับเดินมานะครับหัวเราก็ทะลุไปคลิปข้างบนเลยประมาณนี้ครับในส่วนนี้ถ้าคลิปของเราที่เราซ้อนเข้ามาเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะเราก็สามารถที่จะแตะแล้วก็ดันเข้ามาหาให้มันมีความยาวเท่ากันทุกคลิปนะครับอันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อาจจะไปใส่เสียงเพลงหรือเอฟเฟกต์อะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับก่อนจะส่งออกนะครับด้านบนนี้ 1080p เพื่อนๆสามารถเลือกความละเอียดได้ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของมือถือเพื่อนๆด้วยนะครับเมื่อโอเคแล้วให้กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการส่งออกคลิปได้เลยครับแล้วกดคำว่าบันทึกในกรณีที่ขึ้นคำว่าบันทึกไปยังอุปกรณ์นะครับ
แล้วก็รอทำการส่งออกสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนั่นเองครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรวมคลิปให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวไปดูแบบธรรมดาแล้วก็แบบมีมิติดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรวมคลิปแล้วทำให้มันดูมีมิติมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กับคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ